สวัสดีครับพบกับผมในรายการ2ไกด์ป่วนชวนท่องโลก Journey with us นะครับนะวันนี้ต้องบอกก่อนว่าด้วยความที่เหงามากๆแล้วนะก็ยังไม่ได้ไปเที่ยวสักทียังไม่ได้ไปไหนยังไม่ได้ท่องโลกกว้างกันเลยนะก็เลยนั่งดูในส่วนของเขาเรียกว่าของฝากที่เคยไปซื้อจากประเทศต่างๆวันนี้เนี่ยก็เลยเหลือบไปเห็นนะครับนะของฝากจากประเทศอียิปต์เอาเลยมาแบ่งปันกันนะครับนะครั้งเมื่อที่ผมเคยอัดคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของการแลกเงินไม่ได้พูดเกริ่นๆไว้เกี่ยวกับการแลกเงินไปประเทศอียิปต์นะครับว่าถ้ายิ่งมีเศษเหรียญดอลลาร์เยอะเท่าไหร่อันนั้นถือว่าจะเป็นเงินที่คุ้มค่ามากสำหรับประเทศอียิปต์นะครับนะยิ่งมีเศษ$1เยอะๆมากเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งได้คุ้มมากเท่านั้นนะครับนะก็อย่างที่เห็นครับตรงนี้เป็นในส่วนของเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับรูปแกะสลักนะครับนะเทพเจ้าฟาโรห์ต่างๆนะครับนะแล้วก็เทพเจ้าในส่วนของอียิปต์ต่างๆแล้วก็มีฝุ่นแล้วนะเก่าแล้วนะนานแล้วนะครับนะก็ตัวนี้น่าจะประมาณอยู่ที่แต่ละตัวเนี่ยก็ซื้อมาพร้อมกันนะต้องบอกก่อนว่าราคาไม่ได้แพงหมดชุดนี้เนี่ยผมซื้อตอนนั้นเนี่ยนะครับนะที่อียิปต์ตรงแถวๆตรงที่เราไปดูพีระมิด3พีระมิดเลยแถวๆเกรทพีระมิดนะครับนะต้องบอกก่อนทั้งชุดเลยนะทั้งชุดนี้ผมเสียไปแค่$16โอ้โหถูกมากใน$16ก็ตีซะประมาณ38ประมาณ480บาทนะครับนะ6ตีคร่าวๆประมาณ480บาทไม่ถึง500บาทหมดชุดนี่นะทั้งชุดเลยนะก็ไปต่อราคาด้วยอะไรด้วยนะโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะขายเป็นพวกของจุกจิกมากมายนะครับหนึ่งในนั้นก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับเป็นหุ่นแกะสลักนะครับซึ่งที่ร้านเนี่ยเขาบอกว่าเป็นหินนะฮะแกะจากหินแต่ผมก็ไม่มั่นใจนะว่ามันหินแท้หรือเปล่าก็แต่มันหนักไหมหนักนะหนักอยู่นะครับหนักนะก็คงได้ยินเสียงเนาะนะครับก็หนักเลยแหละก็วันนั้นเนี่ยต้องเล่าอย่างนี้ด้วยความที่ว่ามันเป็นวันใกล้เขาเรียกว่าวันสุดท้ายแล้วที่จะได้เดินเล่นก่อนที่จะขึ้นเครื่องตอนช่วงบ่ายนะช่วงเช้ามีเวลาก็เลยได้ไปเดินเล่นอีก1รอบนะครับแถวเกรทพีระมิดนี่แหละนะครับแล้วก็ด้วยความที่เห็นแล้วมันอดใจไม่ได้เพราะผมเป็นคนที่ไม่ว่าจะไปประเทศไหนเนาะก็จะต้องซื้อของฝากประเทศนั้นๆกลับบ้านมานะครับพอวันนั้นไปอียิปต์นะครับแล้วก็วันสุดท้ายเนี่ยได้เข้าไปอยู่ในส่วนของโซนที่จะลงไปดูในพีระมิดด้านในนะครับนะก่อนที่จะซื้อของนะครับลงไปดูนะครับนะภายในพีระมิดนะครับก็เดินนู่นนี่นั่นเดินไปบรรยายไปนะด้วยภาวะเป็นไกด์ก็เดินถอยหลังนะครับนะแล้วก็แปลภาษาจากตัวโลคอลไกด์ที่เขาคุยกับเรานะครับแล้วก็แปลให้ลูกค้าฟังไม่ได้เดินมองทางหรอกก็บอกตรงไม่ได้มองทางนะฮะก็เลยทำให้เกิดหลุมมันจะมีหลุมเท่ากับบล็อกหินบล็อกหนึ่งบล็อกหินบล็อกนี้เนี่ยมันเท่ากับตัวฝ่าเท้าผมพอดีนะครับเชื่อไหมครับว่าผมเนี่ยฝ่าเท้ามันลงไปในบล็อกนี้แล้วมันพอดีขาเลยนะพอดีเท้าเป๊ะเลยนะแล้วก็กรอบโอ้โหพระเจ้าจอร์จมันปวดมากขาคิดว่าหักแน่นอนนะในใจคิดว่าหักแน่นอนมันกรอบแบบหักเหมือนจะหักนะครับนะก็โอ้โหปวดมากน้ำตาไหลเลยนะแล้วก็ลูกค้าก็โอ้โหตกใจกันนะฮะแทนที่ไกด์จะช่วยลูกค้ากลายเป็นไกด์ลงไปนอนเองนะแล้วก็ไกด์ก็วิ่งมาพยุงนะครับวิ่งมาพยุงแล้วก็มีคนที่เขาคอยดูแลพีระมิดเนี่ยมาช่วยพยุงผมขึ้นมาจากด้านล่างของพีระมิดนะฮะพอขึ้นมาเสร็จก็เขาก็ดูว่าเขาจับเขาบอกว่าไม่หักนะอันนี้ขาไม่หักแต่น่าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าไม่หักแน่นอนเพราะเขามั่นใจเขาบอกว่าถ้าหักเนี่ยจะเดินไม่ได้แล้วแล้วพอดีมีลูกค้าที่เป็นหมอเขาบอกว่าไม่หักแน่นะแต่ว่าน่าจะเป็นที่เส้นเอ็นหรืออะไรก็เปล่าก็ไม่แน่ใจนะฮะแต่ด้วยความที่เย็นนั้นเนี่ยนะครับตอนช่วงบ่ายๆไม่ถึงตอนเย็นด้วยตอนช่วงประมาณก็4-5 โมง3-4 โมงเนี่ยผมต้องถึงสนามบินแล้วนะครับเพื่อจะขึ้นไฟล์ตอนเย็นนะแต่ด้วยความที่ว่าเราก็คิดว่าถ้าเราจะเข้าโรงพยาบาลณเวลานี้เนี่ยนะครับเราคงจะไม่ทันเครื่องแน่นอนจะต้องต่อเครื่องจะต้องตกเครื่องแน่ก็เลยตัดสินใจครับนะอดทนกัดฟันไปสนามบินนะครับแล้วก็นั่งรถในระหว่างที่กำลังจะขึ้นรถบัสเหลือบไปเห็น หุ่นพวกนี้นะครับแล้วก็ด้วยความที่เรามาแล้วเนี่ยก็ไม่อยากเสียโอกาสไม่อยากเสียเวลาก็เลยแบบเอาวะซื้อเถอะ
นะครับก็ตะโกนเรียก พ่อค้าบอกเอามาเลยชุดเนี้ยนะเพราะเคยได้คุยกันก่อนที่จะลงไปแล้วนั่งคุยกับพ่อค้าอยู่แต่ยังไม่ได้ซื้อนะก็เลยตะโกนเรียกพ่อค้าว่าจ่ายเงินเอามาเถอะเอาวิ่งขึ้นมามันก็วิ่งขึ้นมาให้นะครับ$16ยกชุดมานะครับเชื่อไหมผมก็ต้องแบกชุดเนี้ยขึ้นเครื่องนะครับพร้อมกับขาที่เป๋ๆอย่างนั้นเดินไปก็เป๋ไปแบบมันทรมานอ่ะมันทรมานคือมันหักไหมก็ไม่หักนะมันไม่ถึงกับหักแต่ก็รู้ตัวแหละว่าไม่น่าหักเพราะถ้าหักเนี่ยหมอบอกเลยว่าหมอที่เป็นลูกค้าเนี่ยบอกว่าไม่เดินไม่ได้แล้วแน่นอนยังก็เดินไม่ได้นะครับนะแต่แสดงว่ามันยังไม่หักผมก็ใจชื้นหน่อยไม่หักก็ไม่เป็นไรก็ฝืนโอ้โหเชื่อมันบวมมากบวมแบบบวมใหญ่มากจากเท้าปกติมันบวมใหญ่มากๆนะครับแล้วก็เดินหิ้วไอ้ถุงเนี้ยลูกค้าจะบอกว่าเดี๋ยวจะถือให้บอกไม่เป็นไรนะครับเราก็เกรงใจลูกค้าเราเป็นหัวหน้าทัวร์นะครับแล้วให้ลูกค้ามาถือของให้คงจะดูไม่เหมาะก็เลยแบกเองนะแบกเจ้าหินนี้เองนะครับนะแบกเองทั้งชุดเลยนะแล้วก็ขึ้นเครื่องแล้วก็โชคดีไปที่วันนั้นเนี่ยเครื่องมันไม่แน่นนะครับนะมาไม่แน่นสักเท่าไหร่นะก็เลยยังมีที่ว่างพอดีแอร์เขาเห็นว่าเราเป็นหัวหน้าทัวร์ด้วยแล้วเราขาเจ็บด้วยเขาเลยบอกว่าให้เรานอนเตียงยาวเลยนอน3เตียงติดไปเลยให้นอนยาวไปเลยกว่าจะถึงกรุงเทพนะครับก็จะได้ไม่ต้องไปกังวลว่าใครจะมาเหยียบเท้าด้วยอะไรด้วยนะครับแอร์เขาก็ดูแลดีมากต้องขอบคุณแอร์ด้วยผมจำไม่ได้ว่าผมบินอะไรนะบินสายการบินอะไรตอนนั้นเนี่ยมันเป็น2ประเทศควบกันระหว่างกรีซกับอียิปต์นะครับน่าจะเป็นอียิปต์แอร์หรือเปล่าผมจำไม่ได้อันนี้ต้องขอประทานอภัยด้วยจำสายการบินไม่ได้จริงๆแต่ว่าแอร์โฮสเตสของสายการบินนั้นๆเนี่ยนะครับนะโอ้โหดูแลได้ดีมากขอบพระคุณจริงๆนะครับนะที่อย่างน้อยๆทำให้ผมได้มีกำลังใจเดินทางได้นะครับพอมาถึงกรุงเทพปั๊บก็เรียกให้แฟนไปรับที่สนามบินแล้วก็เข้าโรงพยาบาลเลยนะครับก็สรุปนะครับพอไปตรวจเช็คเอ็กซเรย์เรียบร้อยเอ็นขาด5เส้นนะครับเอ็นข้อเท้าเนี่ยขาด5เส้นนะก็โหดมากใส่เฟือกโหใส่เฟือกอยู่ 3-4 เดือนนะฮะใส่เฟือกนานมากนะจำได้อยู่นะครับก็ตั้งแต่นั้นเนี่ยก็ทำให้ขาเนี่ยเดินไม่ค่อยดีแต่พอหลังๆเนี่ยเรารู้เทคนิคในการช่วยว่าจะต้องทำอะไรยังไงต่อนะก็เลยทำให้หายนะตอนนี้แทบปกติแล้วแทบจะไม่เป็นปัญหาแล้วสำหรับขาผมนะตรงข้อเท้าพอดีอ่ะเรามาว่ากันอันนี้ก็จะเป็นชุดของฝากอีก1ชุดที่น่าสนใจนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องของฟาโรห์ต่างๆแล้วก็เทพลาเทพยอนนะครับนะคนนี้นะครับเนเฟอร์ติตินะครับที่เราเคยได้กล่าวถึงกันว่าเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในอียิปต์นะครับไม่ใช่คลีโอพัตรานะแต่เป็นเนเฟอร์ติตินะครับที่เราจะเห็นรูปแบบนี้บ่อยๆก็คือจะเป็นทรงผมเหมือนเรียบๆนะครับแล้วก็ใบหน้าเขาจะค่อนข้างที่จะมีความงดงามนะครับแล้วเขาก็เลยได้เป็น1หญิงนะที่มีรูปปั้นมีรูปวาดนะครับเยอะมากเลยในประเทศอียิปต์นะครับนะครับแล้วก็นี่เป็นฟาโรห์ที่เรารู้จักกันดีนะครับนะก็จะมีความแตกต่างของลักษณะของเขานะครับในส่วนของแต่ละฟาโรห์นะฮะเราเคยมาพูดกันว่าในส่วนของฟาโรห์เนี่ยถ้าสังเกตดีๆนะฮะตรงบริเวณทรงด้านหน้าผมของเขาเนี่ยนะครับก็จะแบ่งของยศถาบรรดาศักดิ์ของเขาว่าปกครองในส่วนของโซนไหนจะเป็นโซนเหนือหรือโซนใต้นะครับเขาก็จะมีการแบ่งเอาไว้ตามรูปร่างลักษณะของผมด้านบนนะครับนะอันนี้เด็ดสุดนะครับนะเป็นในส่วนของเหมือนกับฝาโลงศพเลยเป็นโลงศพเลยของฟาโรห์นะครับนี่นะเป็นโลงศพของฟาโรห์นะครับก็เปิดได้นะครับนะเปิดได้แบบนี้นะพอเปิดออกมาปั๊บนะครับไม่ได้มีแค่โลงมีศพด้วยนะครับนะเด็ดมากอันนี้ผมไปยืนจองเอาไว้ก่อนนะไปยืนจองแล้วพอขากลับมาด้วยความที่เห็นขาเราหักแล้วก็วิ่งไปซื้อไม่ได้ก็แต่สั่งให้คนขับคนขายนะวิ่งเอามาให้บนรถนะครับนะเขาก็โหกระตือรือร้นมากหมดนี่16 เหรียญถูกมากนะสำหรับผมนะผมมองว่ามันคุ้มกับสิ่งที่มันจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะถ้าไม่มีใครไปทำให้มันพังไปทำมันแตกนะครับนะก็คุ้มค่ามากนะครับอันนี้ก็ถือว่าฟาโรห์โดยแท้เลยนะเป็นสุสานนะครับนะเป็นโลงศพแล้วก็ที่นะครับนะถ้าไปถึงอียิปต์ถ้าไม่มีเจ้า3สิ่งนี้นะครับนะไม่มีสิ่งนี้เนี่ยเหมือนมาไม่ถึงถ้าเราไม่ได้ไปดูเนี่ยนะก็คือพีระมิดนะแล้วผมก็ซื้อ3ขนาดเลยตั้งแต่เล็กกลางใหญ่นะครับนะก็เป็นชุดเดียวกันทั้งหมดเซตเดียวกันที่จะวางอยู่ในตู้โชว์นะครับเจอปกติแล้วจะไม่ให้ใครจับนะครับของผมทุกชิ้นนะครับนะแต่ละประเทศเนี่ยก็จะไม่ให้จับเลยนะครับนะเพราะว่าผมจะล็อกใส่ตู้โชว์เอาไว้ไม่ว่าใครก็ตามนะห้ามยุ่งเด็ดขาดอันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มนะครับที่บอกเลยว่าจะซื้อได้ทุกที่เลยนะที่
เป็นร้านของฝากทั้งหมดแต่ราคาจะไม่เท่ากันนะครับจุดที่จะซื้อและถูกที่สุดสำหรับของฝากโดยเฉพาะชิ้นแบบนี้ผมแนะนำให้ซื้อบริเวณลานจอดรถนะครับนะตรงที่เราจะลงไปดูพีระมิดโอ้โหตรงนั้นจะถูกมากต่อราคาดีมากราคาถูกมากนะครับนะอยากซื้อต่อเยอะๆนะครับต่อเยอะๆไม่ต้องรีบนะฮะขาไปต่อก่อน1รอบขากลับค่อยกลับมาซื้อเขาจะลดราคาให้เรานะเป็นทริคสำคัญในการช้อปปิ้งนะสำหรับที่อียิปต์อันนี้เป็นน้ำจิ้มเดี๋ยวเรามาดูของชิ้นใหญ่ๆที่ราคาสูงมากๆกันนี่เลยนะครับนะอันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าค่อนข้างที่จะมีราคาสูงนะครับนะราคาสูงมากเลยสำหรับรูปภาพนี้ขออนุญาตเอาอันนี้ออกฝั่งนี้นะครับราคาสูงมากเพราะเนื่องจากว่าเป็นกระดาษที่ไม่มีขายที่ไหนในโลกนอกจากอียิปต์นะครับนั่นก็คือกระดาษปาปิลุสนะครับนะกระดาษปาปิลุสนะเขาก็จะเอามาทำการเพ้นท์รูปตรงไปนะครับรูปนี้เนี่ยเป็นรูปที่เป็นการเขาเรียกว่าบูชาเทพรานะครับเทพราก็คือดวงอาทิตย์นะครับนะรูปของดวงอาทิตย์นะครับหรือว่าถ้าเราเคยเห็นที่เป็นรูปนกเนี่ยนะอย่างนี้รูปนกนี่คือเทพรานะครับนะก็คือเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่จะคอยปกปักรักษานะครับนะให้เกิดกลางวันกลางคืนเป็นคนที่ถือว่าเป็นเทพเจ้าองค์สูงสุดของอียิปต์เลยก็ว่าได้นะครับนะที่จะนับถือกันก็คือเทพรานะครับก็คือองค์นี้เลยนะครับเป็นรูปคนเป็นเหมือนนกนะครับก็จะเป็นเหมือนการพิธีการบูชานะครับเทพราองค์รานั่นเองนะครับสังเกตครับที่อาจจะมองเห็นในกล้องไม่ค่อยชัดเนอะอันนี้เนี่ยนะครับกระดาษที่เราเห็นอยู่ด้านในนะครับทำมาจากเยื่อไม้หรือแผ่นไม้นะครับชื่อว่าปาปิลุสเลยนะครับนะความเป็นมาของเขามันคือกระดาษใบแรกของโลกเลยนะฮะกระดาษใบแรกของโลกที่มีอายุยืนยาวมากที่สุดเป็นพันเป็นหมื่นปีนะฮะที่สามารถเขียนหรือบรรจุอะไรลงไปก็ได้อันนี้คือกระดาษแผ่นแรกของโลกเลยนะสำหรับปาปิลุสแต่ไม่ใช่แผ่นนี้นะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ใครไปอียิปต์สนใจนะต้องซื้อเลยแล้วก็มาเขียนเพ้นท์นะครับรูปลายต่างๆนะครับนะปัจจุบันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าตัวกระดาษปาปิลุสราคาแพงมากนะครับนะแต่ถ้าไปเจอตามข้างทางทั่วไปนะครับไปเจอตามข้างทางทั่วไปที่ขายกันแผ่นละ2 เหรียญ3 เหรียญ5 เหรียญไอ้นั่นของปลอมแน่นอนนะครับกระดาษปาปิลุสจะต้องเข้าไปในโรงงานของปาปิลุสเท่านั้นนะครับนะซึ่งในโรงงานของปาปิลุสเนี่ยเขาก็จะเอากระดาษปาปิลุสมาให้ดูวิธีการทำอย่างไรวิธีการทำเนี่ยนะครับกระดาษปาปิลุสตัวปาปิลุสของมันเนี่ยมันจะเหมือนกับต้นกกบ้านเรานึกออกใช่ไหมต้นกกใบกกที่จะเป็นใบยาวๆแล้วก็เหมือนฟองน้ำเวลาเราบีบๆนะครับเหมือนฟองน้ำเหมือนกันครับปาปิลุสก็เป็นเช่นเดียวกันจะเป็นอย่างนั้นเลยด้านในจะเป็นเหมือนฟองน้ำนะครับก็เป็นแผ่นยาวๆนะครับหลังจากนั้นเขาเอาแผ่นยาวๆเนี่ยมาบดนะครับนะมาบดให้เป็นแผ่นเล็กๆแผ่นเรียวๆบางๆนะครับนะบดจนเอาน้ำออกทั้งหมดนะครับจนเหลือแค่ปาปิลุสอย่างเดียวนะครับเอาไปตากจนแห้งนะครับหลังจากนั้นเอามาเรียงต่อกันนี่ถ้าสังเกตใกล้ๆเนี่ยจะเห็นเลยว่าเป็นรอยไม้เนี่ยเยื่อไม้เนี่ยเอามาต่อเป็นแผ่นแล้วก็ทำให้เป็นแผ่นออกมานะครับทำให้เป็นแผ่นเดียวกันออกมานะครับนะก็จะกลายเป็นกระดาษปาปิลุสนั่นเองซึ่งความคงทนเนี่ยนะพิสูจน์แล้วจากการเวลาไม่ต่ำกว่า 2,000 ปี 3,000 ปีสามารถคงทนอยู่แบบนี้ได้เนี่ยอันนี้เนี่ยผมขออนุญาตแจ้งราคาสำหรับแผ่นนี้นะครับสำหรับแผ่นนี้ขายตกอยู่ที่150 เหรียญนะครับ150 เหรียญถามว่าแพงไหมเอาเป็นว่าสำหรับผมมองอย่างนี้ผมมองว่ามันเป็นกระดาษที่ไม่สามารถโลเนียลได้มันต้องทำจากมือเท่านั้นนะครับนั่นคืออย่างแรกอย่างที่2นะครับนะการที่จะทำกระดาษ1 แผ่นได้จะต้องใช้ต้นปาปิลุสเนี่ยจำนวนมหาศาลเลยนะครับนะเพราะเนื่องจากว่ามันต้องเอาแผ่นบางๆอย่างต้นกกเนี่ยไปทำให้แบนก่อนแล้วค่อยเอามาเรียงต่อกันคุณลองคิดสภาพเอานะท่านผู้ชมลองคิดสภาพเอาว่าถ้าเอามารวมกันนะฮะเอามารวมกัน1 แผ่นจะต้องใช้ไอตัวแผ่นของปาปิลุสเนี่ยใบของปาปิลุสเนี่ยใช้ต้องกี่ใบนะเพราะฉะนั้นเนี่ยราคา150 เหรียญเนี่ยผมมองว่า
ก็โอเคนะฮะแล้วก็เรื่องของการรังสรรค์รูปภาพต่างๆนะครับนะก็ค่อนข้างที่จะพอสมควรนะครับลายมือลายอักษรต่างๆอันนี้เขียนมือทั้งหมดนะครับไม่มีการใช้เครื่องพิมพ์ใดๆทั้งสิ้นนะฮะเป็นแฮนด์เมดทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยราคา150 เหรียญสำหรับผมมองว่าคุ้มค่านะครับกรอบมาใส่เองนะครับกรอบไม่กี่บาทหรอกกรอบ 400-500 ใส่ได้นะครับแต่ตัวแผ่นกระดาษปาเปรูสเนี่ยแพงมากนะปัจจุบันนี้มีแบบใหม่ด้วยแบบที่เป็นเรืองแสงคือเปิดไฟเนี่ยจะเป็นอีกรูปหนึ่งแต่พอปิดไฟปั๊บจะเป็นอีกรูปหนึ่งและเป็นรูปที่เรืองแสงขึ้นมาได้อันนั้นแพงมากโอ้ราคาหลักหมื่นหลักแสนนะครับนะมันจะมีความยาวความกว้างของเขามีหลากหลายมากถ้าไปโรงงานปาเปรูสนะครับส่วนใหญ่แล้วถ้าไปกับทัวร์เนี่ยจะต้องไปแน่นอนเพราะว่าเป็นเหมือนเขาเรียกว่าไฟบังคับอะเป็นร้านที่ต้องบังคับลงเพราะเนื่องจากว่าเป็นเหมือนร้านช็อปแหละว่ากันตรงๆเป็นเหมือนร้านช็อปนั่นแหละแต่จะซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้อันนี้ตามสะดวกนะครับนะตามสะดวกจะซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้แต่ถ้าซื้อด้านนอกผมบอกเลยว่าเจอกระดาษปาเปรูสส่วนใหญ่จะเป็นของปลอมนะครับนะเพราะว่าตัวของปาเปรูสเนี่ยถ้าภาพไม่ผ่านในโรงงานถ้าไม่มีการวัตถุดิบที่ถูกต้องเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกระดาษทั่วไปที่เอามาเขียนรูปภาพเฉยๆนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นอีก1 ชิ้นนะครับถ้าเมื่อไหร่ได้ไปอียิปต์แล้วคุณจะต้องถือติดไม้ติดมือกลับมาอันนี้เนี่ยก็จากขนาดก็น่าจะประมาณสักฟุตประมาณฟุตครึ่งนะฟุตครึ่งนะครับรูปนี้ประมาณฟุตครึ่งนะครับความยาวก็ประมาณฟุตหนึ่งนะครับความกว้างฟุตหนึ่งแล้วก็ความยาวประมาณฟุตครึ่งนะครับก็ถือว่าโอเคแหละนะในราคา150 เหรียญนะครับนะปัจจุบันนี้อาจจะมีราคาขึ้นไปอีกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเพราะเนื่องจากว่ารูปที่ผมนำมานี้เป็นรูปที่ค่อนข้างมีราคาอยู่แล้วด้วยนะครับนะเป็นรูปที่ค่อนข้างที่จะมีราคาเพราะเนื่องจากว่ารูปที่เกี่ยวกับการบูชารูปที่เกี่ยวกับเทพเจ้านะครับนะส่วนใหญ่แล้วจะแพงมากนะครับนะผมก็เลยเอาเลือกรูปที่มีความหมายที่ดีกลับมานะครับนะเก็บไว้ใส่กรอบแขวนไว้ที่บ้านเลยนะครับนะแบบนี้นะก็บอกตรงให้เกิน150 เหรียญผมก็ไม่ขาย นะไม่ขายในประเทศไทยหาไม่ได้แล้วนะครับนะต้องไปซื้อที่อียิปต์เท่านั้นนะอาจจะมีขายแต่ก็คงไม่ใช่ราคานี้แน่นอนนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ขายแน่นอนนะครับไม่ต้องติดต่อเข้ามานะจะไม่ขายนะครับนะถ้าไม่มากพอ เอาละครับนะวันนี้ก็คงฝากเอาไว้สำหรับนะครับนะของฝากดีๆแบบนี้เดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยหลายๆวันหลายๆคลิปหลังจากนี้นะก็จะเอาเป็นเรื่องของฝากแต่ละประเทศนะเอามาให้ท่านได้ดูกันว่าแต่ละประเทศมีอะไรน่าสนใจนะครับนะแต่ละประเทศมีอะไรที่น่าซื้อบ้างนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ผมมีเกือบทุกประเทศแหละที่ผมไปมานะครับนะเรียกว่ามีทุกประเทศดีกว่าไม่ใช่เกือบอะมีทุกประเทศแหละนะครับนะก็เลยเป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับนะที่ผมค่อนข้างที่จะซื้อต้องซื้อต้องไปแล้วต้องซื้อนะเดี๋ยวไว้คลิปถัดไปเราจะเอามาให้ท่านดูได้อีกนะครับนะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับพวกเรา2ไกด์ป่วนชวนท่องโลกด้วยหลังจากนี้ไปจะเป็นเรื่องของฝากนะฮะหลังจากถ้าเราได้มีโอกาสเดินทางต่อเราจะได้มีคลิปที่ไปต่างจากจังหวัดต่างที่ต่างสถานที่กันบ้างนะเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้เราไปไหนไม่ได้เลยนะจากสถานการณ์แบบนี้ต้องขอประทานอภัยด้วยนะที่คงเห็นผมอยู่แต่ในห้องสตูดิโออย่างเดียวนะครับเอาละฝากเอาไว้เท่านี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย